เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับกำลังล้างจานอยู่ดีๆอ้าวน้ำไม่ลงซะงั้นขังเต็มอ่างไปหมดแถมยังมีกลิ่นตุๆลอยขึ้นมาจนปวดหัวไปหมดเลยนี่แหละครับปัญหาโลกแตกในครัวที่หลายบ้านต้องเจอซึ่งถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องกลิ่นนะแต่อาจจะลามไปถึงขั้นต้องเสียเงินซ่อมท่อเป็นหมื่นๆเลยก็ได้สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยก็มาจากเจ้าไขมันกับน้ำมันที่เราล้างจากการทำอาหารนี่แหละครับคือมันไม่ได้ไหลทิ้งไปไหนไกลเลยนะแต่มันจะไปเกาะตามผนังท่อของเรานี่แหละครับแล้วก็ค่อยๆสะสมพอกพูนไปเรื่อยๆจนกลายเป็นก้อนไขมันแข็งๆซึ่งนอกจากจะส่งกลิ่นเหม็นกวนใจแล้วเนี่ยยังเป็นตัวการหลักที่ทำให้ท่อตันสนิทจนต้องเรียกช่างมาจัดการเรื่องใหญ่กันเลยทีเดียวแต่วันนี้ครับเราจะมาเคลียร์ปัญหานี้ให้จบกันไปเลยเราจะไปดูกันตั้งแต่ต้นตอของปัญหาจริงๆไปจนถึงวิธีดูแลรักษาง่ายๆที่ใครก็ทำตามได้และที่พิเศษไปกว่านั้นคือเราจะมาดูกันด้วยว่าไอ้เจ้ากากไขมันเหม็นๆที่เราตักทิ้งเนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นของดีมีประโยชน์ได้ยังไงบ้างโอเคครับมาเริ่มกันที่ต้นตอของเรื่องทั้งหมดกันก่อนเลยดีกว่าว่าไอ้ตัวการที่ทำให้ครัวของเรามีกลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่คืออย่างนี้นะครับเวลาเราล้างจานล้างกระทะหรือแม้แต่ล้างเนื้อสัตว์เนี่ยไขมันกับน้ำมันต่างๆมันก็จะไหลลงไปในท่อใช่ไหมครับแต่มันไม่ได้ไหลออกไปจนหมดนะมันจะไปเคลือบเป็นฟิล์มเหนียวๆเกาะอยู่ตามผนังท่อเรานี่แหละแล้วก็คอยดักจับเศษอาหารชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่หลุดลงไปพอนานวันเข้ามันก็พอกหนาขึ้นเรื่อยๆหมักหมมจนเน่าแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นออกมานั่นเองครับแต่เชื่อไหมครับว่าในครัวของหลายๆบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเรามีอุปกรณ์ที่เป็นเหมือนฮีโร่คอยปกป้องท่อของเราอยู่แล้วซึ่งผมว่าหลายคนอาจจะมีแต่ไม่เคยเปิดดูเลยด้วยซ้ำสิ่งนั้นก็คือบ่อดักไขมันนั่นเองครับหน้าที่ของมันก็ตรงตามชื่อเลยครับคือเป็นด่านแรกที่คอยดักจับไขมันไม่ให้มันเล็ดลอดไปสร้างปัญหาในท่อส่วนรวมซึ่งมันไม่ได้ช่วยแค่ท่อในบ้านเรานะครับแต่มันยังช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยรักษาระบบท่อระบายน้ำของส่วนรวมให้ทำงานได้ดีอีกด้วยหลักการทำงานของมันนี่ง่ายมากๆแต่ฉลาดสุดๆเลยครับลองนึกภาพตามนะครับพอเราเทน้ำล้างจานลงไปในซิงค์น้ำเสียก็จะไหลเข้ามาในบ่อใช่ไหมครับด่านแรกเลยจะมีตะแกรงคอยดักเศษอาหารชิ้นใหญ่ไว้ก่อนจากนั้นน้ำจะไหลไปในส่วนที่2ตรงนี้แหละครับที่ไขมันซึ่งมันเบากว่าน้ำเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาแยกชั้นอยู่ด้านบนส่วนน้ำที่สะอาดขึ้นที่อยู่ข้างล่างก็จะค่อยๆไหลออกไปสู่ท่อระบายน้ำสาธารณะต่อไปเป็นขั้นตอนง่ายๆที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยครับซึ่งบ่อดักไขมันเนี่ยก็มีหลายแบบให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมเลยครับตั้งแต่แบบพลาสติกสำเร็จรูปเล็กๆที่ติดตั้งง่ายๆใต้อ่างล้างจานในบ้านหรือในคอนโดไปจนถึงแบบวงซีเมนต์ฝังดินสำหรับบ้านเดียวหรือถ้าเป็นร้านอาหารโรงแรมที่ต้องจัดการกับไขมันเยอะๆก็จะเป็นบ่อคอนกรีตขนาดใหญ่ไปเลยเอาละครับพอเรารู้จักฮีโร่ของเรากันแล้วก็ถึงเวลาเรียนรู้วิธีดูแลเขากันบ้างมาดูกันดีกว่าครับว่าภารกิจง่ายๆแค่3ระดับที่จะทำให้ระบบท่อไซของเราเนี่ยแข็งแรงไปอีกนานมีอะไรที่ต้องทำบ้างหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคือความสม่ำเสมอครับเริ่มจากทุกวันควรจะดึงตะแกรงดักเศษอาหารออกมาเคาะทิ้งซะหน่อยไม่ให้มันบูดเน่าคาอยู่ในนั้นต่อมาคือทุกสัปดาห์หรือตอนที่เห็นว่าไขมันเริ่มหนาแล้วก็ใช้ที่ตักเจ้าไขมันสีขาวๆที่ลอยอยู่ข้างบนออกไปและสุดท้ายทุกๆ6เดือนก็ควรจะล้างทำความสะอาดครั้งใหญ่ไปเลยเพื่อเอาตะกอนที่มันนอนก้นถังอยู่ออกครับและนี่คือข้อควรทำและข้อห้ามที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับคือเราต้องใส่ตะแกรงดักเศษอาหารไว้ตลอดเวลานะครับแล้วก็กวาดเศษอาหารทิ้งลงถังขยะก่อนล้างจานเสมอและที่ย้ำเลยคือห้ามเด็ดขาดคือการเทน้ำมันที่ใช้ทอดอาหารแล้วลงท่อโดยตรงและอีกเรื่องที่ต้องระวังมากๆก็คืออย่าใช้น้ำเดือดจัดราดลงไปนะครับเพราะท่อ PVC ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทนความร้อนสูงขนาดนั้นไม่ไหวอาจจะทำให้ท่อบิดเบี้ยวหรือแตกร้าวได้เลยแค่ใช้น้ำอุ่นๆก็พอแล้วครับปลอดภัยกว่าเยอะแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้ท่อที่บ้านเริ่มมีกลิ่นแปลกๆหรือน้ำเริ่มระบายช้าลงแล้วล่ะจะทำยังไงดีไม่ต้องตกใจไปครับเรามีสูตรกู้ภัยฉุกเฉินที่ปลอดภัยแล้วก็ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านมาฝากกันลองใช้ของในครัวเรานี่แหละครับเทเบกกิ้งโซดาลงไปในท่อสัก1ถ้วยแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูอีก1ถ้วยทีนี้มันจะเกิดฟองฟูขึ้นมาเลยครับปล่อยให้มันทำปฏิกิริยากันสัก10นาทีเพื่อสลายคราบเมือกไขมันจากนั้นก็ค่อยๆราดน้ำอุ่นตามลงไปเพื่อล้างคราบสกปรกออกให้หมดครับส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอและช่วยป้องกันในระยะยาวได้ดีมากก็คือการใช้พลังของจุลินทรีย์ครับเราสามารถเติมจุลินทรีย์ชนิดดีๆอย่างพวก EM ลงไปในท่อเป็นประจำได้เลย
พวกเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นหน่วยจู่โจมพิเศษเข้าไปย่อยสลายคราบไขมันที่เกาะอยู่ตามผนังท่อให้กลายเป็นน้ำแล้วก็ช่วยกำจัดต้นตอของกลิ่นเหม็นได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับและนี่คือคำเตือนที่สำคัญมากๆเลยนะครับห้ามเด็ดขาดเลยกับการใช้สารเคมีแรงๆอย่างน้ำยาล้างห้องน้ำหรือผงซักฟอกเทลงไปเพราะสารเคมีพวกนี้จะไปฆ่าจุลินทรีย์ดีๆที่มีประโยชน์ในบ่อของเราจนเกลี้ยงเลยครับแล้วทีนี้ระบบย่อยสลายตามธรรมชาติมันก็จะพังสุดท้ายปัญหากลิ่นจะยิ่งหนักกว่าเดิมอีกครับพอเราตักไขมันออกมาเรียบร้อยแล้วคำถามต่อมาที่หลายคนสงสัยก็คือ แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนดีล่ะวิธีที่ง่ายแล้วก็เป็นมาตรฐานที่สุดเลยก็คือตักใส่ถุงพลาสติกหนาๆหรือภาชนะที่มีฝาปิดให้มิดชิดมัดปากถุงให้แน่นๆแล้วก็นำไปทิ้งรวมกับขยะทั่วไปได้เลยครับให้ทางเทศบาลเขาเอาไปกำจัดต่อแต่สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับคือการขุดหลุมแล้วเอาไปฝังดินเด็ดขาดเพราะไขมันจะไปเคลือบผิวดินทำให้น้ำและอากาศซึมผ่านไม่ได้เลยสุดท้ายต้นไม้แถวนั้นก็จะตายแถมกระบวนการหมักแบบนี้ยังปล่อยก๊าซเมเทนออกมาด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของภาวะโลกร้อนเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับถ้าผมบอกว่ากากไขมันเหม็นๆที่เรากำลังจะตักทิ้งเนี่ยมันสามารถนำกลับมาสร้างประโยชน์ใหม่ๆที่เราอาจจะคาดไม่ถึงได้ล่ะครับน่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมครับนี่คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นเลยว่าหลังจากที่เรานำกากไขมันไปผ่านกระบวนการต้มและกรองเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกออกไปแล้วเนี่ยเราสามารถเอามันมาทำเป็นเทียนหอมสวยๆหรือแม้กระทั่งทำเป็นสบู่เหลวอเนกประสงค์เอาไว้ใช้ล้างทำความสะอาดพื้นได้ด้วยนะครับและที่เจ๋งไปกว่านั้นอีกคือเราสามารถนำมันไปผสมกับพวกเศษใบไม้เศษหญ้าเพื่อทำเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเอาไว้บำรุงต้นไม้ในสวนของเราได้อีกด้วยเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนของเสียในครัวให้กลายเป็นอาหารของพืชได้เลยจะเห็นได้เลยนะครับว่าการสละเวลาแค่แป๊บเดียวในแต่ละสัปดาห์เพื่อดูแลบ่อดักไขมันเนี่ยไม่ใช่แค่ช่วยให้บ้านของเราสะอาดไม่มีกลิ่นมากวนใจนะแต่มันยังช่วยประหยัดค่าส้มท่อในระยะยาวและยังได้ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันอีกด้วยก่อนจะจากกันไปอยากให้ลองถามตัวเองดูสักนิดนึงนะครับว่าครั้งสุดท้ายที่เราเปิดฝาบ่อดักไขมันที่บ้านเนี่ยคือเมื่อไหร่กันนะบางทีอาจจะถึงเวลาแล้วล่ะครับที่เราจะไปทักทายฮีโร่ในครัวของเรากันหน่อย